คือต่อเขาจะ200 กับ 500ช่อง 7ผู้กล่าวหาเขายังเอาสิเดี๋ยวผมสวิตทองเลยพยานเลยพยานผู้ใดให้ว่าการนี่ไงว่าการสวิตทองมันเจอแล้วนี่ไงเจ้าของคนอยู่ข้างในอยู่ข้างในนะครับไม่ประกาศไอ้ที่จับได้เราจับคนข้างในได้แค่นำประกาศแค่ไม่เดียวคนเดียวชื่ออะไรนัทพลเรามีว่าเป็นยังไงเป็นยังจะให้ไหมบวก1นะคิดเป็น4 บวก 1ต้องเอาว่าเดี๋ยวมันสับสนมันต่างกันตรงนี้4ไหมครับพี่ของสถานที่ทำไมถามพี่มันดีอ่ะเดี๋ยวก็มองได้ไหมครับเดี๋ยวช่วยเสียการที่มารักษาการตั้งด่านตรวจถ้าเราหรือแบบด่านนี่จะยากมันไม่มีอำนาจทำได้ครับว่าเวลานั้นดูแลความปลอดภัยให้ประชาชนว่าทั้งหมดนั้นคืออย่างนี้มีผัดเปลี่ยนเวียนอย่างนี้ต้องการยากอยู่ยากสายตรวจผมว่านะพี่ทำหนังสือพิธีแล้วเรื่องสายตรวจน่ะแล้วก็โทรคุยกับผู้นะกลางวันกลางคืนมีครับคุยกับผู้กำกับแล้วเนี่ยเคยโทรไป2-3 หนแล้วเรื่องสายตรวจใช่ไหมครับทำหนังสือขอ2 นายนะครับมาร่วมตั้งทีมเลยก็ได้ผมว่าอาทิตย์นึงเนี่ยคือคำสั่งอาทิตย์นึงก็พอมันมาหลายเที่ยวอย่างนี้อยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวต้องตีแนวแพงหลับอย่างน้อยๆถ้าคุณก็มันไม่ได้ซูมไม่ได้อ่ะมันจะเลยนั่นเลยอ่ะมันกลางวันสว่างมันก็ไม่กลัวไฟแล้วมันยังไปซุ่มโยนลงป้อมนู้นอ่ะไอ้ป้อมสักคือเขามีเอกสารรถเป็นหนังสืออยู่แล้วว่าถ้าใครไปมีหนังสือจากของเราเนี่ยอย่าบ้าเราก็ให้คนผู้กล่าวหาเอาไปด้วย